โซเชียลแชร์คลิปวิธีป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยการเคี้ยวอาหารอย่างน้อย 50 ครั้งและให้ค่อยๆ จิบน้ำเพราะดื่มน้ำอึกใหญ่จะทำลายไตชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ครับป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยการเคี้ยวอาหารจริงเหรอครับเรื่องนี้ไม่จริงนะครับยังไม่มีหลักฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าการเคี้ยวอาหารนานๆจะช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมหรือช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ได้ครับการขยับปากเคี้ยวมากๆไม่ได้ช่วยบริหารสมองเหรอครับถ้าทำงานอย่างนั้นซ้ำๆก็จะทำให้สมองที่ทำหน้าที่นั้นเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นแต่การเคี้ยวเนี่ยสมองที่ทำหน้าที่สั่งการก็จะเป็นสมองส่วนที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวมันก็จะเป็นคนละส่วนกับกล้ามเนื้อที่ใช้เรื่องของความจำจริงๆแล้วงานวิจัยก็เคยมีบ้างเขาพบว่ากลุ่มที่เคี้ยวหมากฝรั่งไปแล้วทำแบบทดสอบไปเนี่ยสามารถทำคะแนนได้ดีกว่าซึ่งก็อธิบายว่าเวลาที่เคี้ยวหมากฝรั่งจะมีความจดจ่อและก็มีสมาธิมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เวลาเคี้ยวอาหารสมองส่วนความจำมีการหลั่งอินซูลินในบริเวณนั้นเพิ่มมากขึ้นก็น่าจะทำงานได้ดีขึ้นเหตุผลสุดท้ายพบว่าในระหว่างเคี้ยวเนี่ยอัตราเต้นของหัวใจเพิ่มสูงขึ้นอาจจะทำให้สมองได้รับออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดมันไม่ได้เป็นการวัดในเรื่องของความจำโดยตรงมันอาจจะเป็นความบังเอิญหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเซลล์ของสมองส่วนอื่นๆด้วยอยู่แล้วหรือแม้แต่การทดลองในระดับสัตว์ทดลองมันก็เป็นการศึกษานำร่องมันจะไม่สามารถที่จะนำมาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมนุษย์ได้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามถ้าอยากจะป้องกันสมองเสื่อมการป้องกันโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ตามประกาศขององค์การอนามัยโลกนั่นก็คือออกกำลังกายควบคุมโรคประจำตัวออกกำลังกายสมองฝึกคิดฝึกทำฝึกพูดฝึกอ่านหมั่นสนทนาไม่ปลีกตัวออกจากสังคมการงดสูบบุหรี่แล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์เขายังบอกว่าถ้าเคี้ยวนานๆน้ำลายจะทำลายสารก่อมะเร็งได้อาจจะไม่สามารถอธิบายได้จากการเคี้ยวนานๆเวลาเราเคี้ยวนานๆอาหารก็จะถูกย่อยได้ดีขึ้นก็จะดูดซึมได้ดีขึ้นขับถ่ายออกได้ดีขึ้นเขามีการศึกษาว่าคนที่ท้องผูกนานๆไม่ค่อยถ่ายร่างกายก็มีโอกาสที่จะสัมผัสกับสิ่งที่หลงเหลือจากการย่อยอาหารนานขึ้นถ้าเป็นอาหารก่อมะเร็งก็มีโอกาสเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งในระบบทางเดินอาหารได้ซึ่งจริงๆก็อาจจะหลีกเลี่ยงอาหารก่อมะเร็งหรือทานให้น้อยน่าจะช่วยป้องกันได้มากกว่าเขาบอกให้จิบน้ำทีละน้อยๆจะได้ไม่ทำลายไตร่างกายเราต้องการน้ำตลอดการทานน้ำให้เพียงพอก็จะช่วยทำให้สมองแล้วก็ร่างกายในส่วนต่างๆเนี่ยทำงานได้สม่ำเสมอดีการทานน้ำในปริมาณที่เยอะไม่ได้ทำให้ไตทำงานผิดปกติยกเว้นในคนไข้ที่มีปัญหาเช่นคนไข้โรคไตที่ไม่สามารถขับน้ำออกจากร่างกายได้คนไข้ที่เป็นโรคหัวใจไม่สามารถบีบตัวเพื่อให้การไหลเวียนดีขึ้นได้นะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมปอดหรือภาวะหัวใจล้มเหลวได้แต่จริงๆน้ำกับสมองนี่เกี่ยวอะไรกันไหมครับโดยส่วนใหญ่ถ้าร่างกายได้รับน้ำน้อยมันก็จะพยายามเอาน้ำไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญก่อนดังนั้นเนี่ยเวลาขาดน้ำในช่วงที่ขาดใหม่ๆสมองจะยังไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าขาดน้ำมากๆเซลล์สมองขาดน้ำเซลล์สมองก็จะเหี่ยวความสามารถในการทำงานเนี่ยก็จะลดลงแต่สรุปแล้วที่แชร์ว่าเคี้ยวนานช่วยป้องกันอัลไซเมอร์นี่เป็นยังไงครับเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับเนื่องจากอธิบายวัตถุประสงค์ของการเคี้ยวผิดไปแต่ถ้าเราหวังว่าการเคี้ยวอาหารนานๆทำให้มารยาทบนโต๊ะอาหารดีขึ้นสามารถย่อยดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการแชร์มากกว่าการดูแลสมองที่ได้ผลก็คือการดูแลสุขภาพองค์รวมอย่างครบถ้วนเพียงพอนั่นเองนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าไม่แน่ใจอย่าแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์